หากผมถามคุณว่าคนคนหนึ่งที่เกิดในครอบครัวยากจนเติบโตท่ามกลางสงครามกลางเมืองไม่เคยเรียนจบมัธยมและเคยใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปจะกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของสหรัฐระบุว่าเป็นหนึ่งในผู้นำระดับสูงของ MS-13 ได้อย่างไรเรื่องของเขาไม่ใช่แค่เรื่องของอาชญากรคนหนึ่งแต่มันคือเรื่องของประเทศที่แตกสลายของเด็กหลายพันคนที่เติบโตท่ามกลางความรุนแรงและขององค์กรอาชญากรรมที่ขยายอิทธิพลข้ามพรมแดนไปทั่วอเมริกากลางและสหรัฐอเมริกาชายคนนี้มีชื่อว่าเอลเมกานาเลสริเบราหรือที่คนในโลกใต้ดินรู้จักกันในชื่อครุกนี่คือเรื่องราวก่อนที่เขาจะกลายเป็นหนึ่งในผู้นำของ MS-13 จุดเริ่มต้นเอลมากานาเลสริเบราเกิดเมื่อวันที่ 21 มกราคม 1976 ในเมืองลาอูนิโอนประเทศเอลซาลวาดอร์ก่อนที่ครอบครัวจะย้ายมาอยู่ย่านซานมาโกสในช่วงที่ประเทศกำลังเผชิญสงครามกลางเมืองอันยืดเยื้อซึ่งกินเวลาตั้งแต่ปี 1979 ถึง 1992 และฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายหมื่นคนในช่วงเวลานั้นความยากจนความหวาดกลัวและการอพยพกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันหลายครอบครัวต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดเด็กจำนวนไม่น้อยเติบโตขึ้นโดยไม่มีโอกาสทางการศึกษาและขาดสภาพแวดล้อมที่มั่นคงจากข้อมูลที่เปิดเผยในภายหลังกานาเลสเรียนหนังสือถึงเพียงระดับชั้นมัธยมต้นและมีพี่น้องอย่างน้อย2 คนที่เสียชีวิตจากความรุนแรงในเอลซัลวาดอร์เหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนสภาพสังคมที่โหดร้ายในยุคนั้นแม้จะไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นสาเหตุโดยตรงที่ผลักดันให้เขาเข้าสู่โลกอาชญากรรมก็ตามการก่อกำเนิดของ MS-13 เพื่อเข้าใจเส้นทางของครุกเราต้องย้อนกลับไปดูต้นกำเนิดของ MS-13 ในช่วงสงครามกลางเมืองชาวเอลซัลวาดอร์จำนวนมากอพยพไปยังนครลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาที่นั่นวัยรุ่นอพยพจำนวนหนึ่งรวมกลุ่มกันเพื่อป้องกันตัวเองจากแก๊งอาชญากรรมอื่นก่อนจะพัฒนาเป็นกลุ่มที่รู้จักกันในชื่อมาราซาบาตรูชาหรือ MS ต่อมาเมื่อสมาชิกจำนวนหนึ่งถูกเนรเทศกลับเอลซัลวาดอร์วัฒนธรรมของแก๊งก็ถูกนำกลับมาด้วยสิ่งที่เริ่มต้นจากแก๊งข้างถนนในลอสแอนเจลิสค่อยๆเติบโตเป็นเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติครุกเข้าสู่แก๊งข้อมูลจากเอลฟาโรระบุว่ากานาเลสเข้าร่วมแก๊งในช่วงต้นทศวรรษ 1990 โดยเริ่มจากกลุ่มซานซิบาโลโกสก่อนจะมีความเกี่ยวข้องกับฮอลลีวูดโลโกสซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มย่อยที่มีอิทธิพลของ MS-13 ในโลกของแก๊งชื่อเล่นหรืออาลิอัสมีความสำคัญมากเขาได้รับฉายาครุกและในบางช่วงก็ใช้ชื่อเปราหรือลาโดรนการมีหลายฉายาไม่ใช่เรื่องแปลกในโลกอาชญากรรมเพราะมักใช้ระบุตัวตนในบริบทที่แตกต่างกันการเดินทางสู่สหรัฐปี 1999 กานาเลสเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาอีกครั้งมีรายงานว่าเขาเดินทางไปยังลอสแองเจลิสเพื่อเข้ารับการยอมรับในฐานะสมาชิกของฮอลลีวูดโลโกสก่อนย้ายไปอยู่รัฐแมริแลนด์กับมารดาเป็นระยะเวลาสั้นๆและถูกส่งตัวกลับเอลซัลวาดอร์ในปลายปีเดียวกันช่วงเวลานี้แม้จะสั้นแต่เชื่อกันว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เขาสร้างความสัมพันธ์กับสมาชิก MS-13 ที่กระจายตัวอยู่ในสหรัฐซึ่งต่อมามีผลต่อบทบาทของเขาในองค์กรจุดเปลี่ยนของชีวิตเมื่อกลับถึงเอลซัลวาดอร์ชีวิตของครุกไม่ได้กลับสู่เส้นทางปกติปี 2000 เขาถูกจับกุมในคดีลักพาตัวซึ่งเป็นหนึ่งในคดีสำคัญช่วงแรกของเขาตามข้อมูลคดีที่สื่อและเอกสารทางการอ้างถึงสำหรับหลายคนการถูกจำคุกอาจหมายถึงจุดสิ้นสุดแต่สำหรับโลกของ MS-13 เรือนจำกลายเป็นศูนย์กลางของการจัดระเบียบองค์กรในช่วงต้นทศวรรษ 2000 ผู้นำหลายคนเริ่มประสานงานกันจากภายในเรือนจำจนเกิดโครงสร้างการนำที่ภายหลังเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Ranfla Nacional ซึ่งถูกอัยการสหรัฐอธิบายว่าเปรียบเสมือนคณะผู้อำนวยการขององค์กร MS-13 กานาเลสถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญในโครงสร้างนี้ในเวลาต่อมาจุดเริ่มต้นของอำนาจจากสมาชิกระดับล่างครุกค่อยๆกลายเป็นผู้ประสานงานของกลุ่มย่อยหลายกลุ่มในพื้นที่ซานมาโกสตามข้อมูลของเอลฟาโรและเอกสารตำรวจที่สำนักข่าวอ้างถึงบทบาทของเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสั่งการในพื้นที่แต่เริ่มเชื่อมโยงกับการประสานงานระดับประเทศนี่คือช่วงเวลาที่ชื่อของครุกเริ่มมีน้ำหนักในโลกใต้ดินของเอลซัลวาดอร์
จากเด็กชายที่เติบโตท่ามกลางสงครามสู่สมาชิกแก๊งและกำลังก้าวขึ้นสู่โครงสร้างการนำของ MS-13 นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเท่านั้นในตอนต่อไปเราจะพาไปสำรวจว่าครุกกลายเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของลานฟลานาซิโอนาลได้อย่างไรบทบาทของเขาเชื่อมโยงกับการพักรบระหว่างรัฐบาลกับแก๊งในอดีตอย่างไรและเหตุใดในเวลาต่อมาชื่อของเขาจึงไปปรากฏในคำฟ้องคดีก่อการร้ายของสหรัฐพร้อมข้อกล่าวหาหลายกระทงซึ่งยังต้องได้รับการพิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรมคุณคิดว่าปัจจัยใดมีอิทธิพลมากกว่ากันในการผลักดันคนคนหนึ่งเข้าสู่โลกของแก๊งอาชญากรรมความยากจนสงครามสภาพแวดล้อมหรือเป็นการตัดสินใจของตัวบุคคล